อันบางรักอัสสัมชัญบางรักครับผมครับรุ่น131ฮะเราหลังกันประมาณ3 ปี12129บ้านอยู่แถวนั้นปะไม่อยู่ครับบ้านอยู่ไกลมากจากตรงนั้นแล้วด้วยเป็นอัสสัมปะบ้านอยู่ลาดพร้าวคนลาดพร้าวพี่ก็คนลาดพร้าวเหมือนกันเป็นลาดพร้าว87แล้วทำไมอยู่ลาดพร้าวไม่เรียนแถวนั้นนะเหมือนพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้ไปเรียนแบบเพราะว่าพี่สาวติดเซนโยครับมีพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็เลยจะได้ทางเดียวกันแล้วก็ยาวไปเลยเราเห็นทางแล้วนี่คือสูตรของบ้านแบบทุกคนใช่ว่าลูกสาวเรียนเซนโยมาแต่ก็ได้เท่านี้ใช่เซนโยหรือมาแต่เด็กผู้ชายก็จะเรียนอัสสัมไม่ก็กรุงเทพคริสเตียนไม่ก็คริสเตียนพี่เนี่ยเขามีเสียงคาเบียนแล้วก็มีเสียงคาเบียนแล้วก็ไปด้วยกันใช่แล้วก็ไปด้วยกันชีวิตที่อัสสัมเมย์บ้างคือจริงๆอ่ะตอนเด็กๆอ่ะหนูเป็นเด็กขี้อายแล้วหนูก็มันจะแบบก็เคยอยู่กับแก๊งเพื่อนนั่นแหละแต่ก็จะเป็นแก๊งเพื่อนที่แบบแก๊งเพื่อนผู้ชายแบบเกเรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราจะเป็นเด็กดีในกลุ่มแล้วเราก็จะเรียนแบบเหมือนเราช่วงตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนแบบก็เป็นคนเรียนดีอะไรอย่างเงี้ยเรียนดีตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับชอบเรียนไหมตอนนั้นชอบเรียนหนังสือแล้วก็คือพี่อ่ะเรียนพิเศษเยอะมากแบบตั้งแต่เด็กๆพี่จะเรียนแบบถึง4 ทุ่ม3 ทุ่มอะไรเงี้ยเกือบทุกวันเลยเรียนวิชาอะไรที่เราเรียนพิเศษตั้งแต่เด็กฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยเราสายวิทย์เหรอสายวิทย์ครับสายวิทย์โอ้พี่ด่องดอยมากเลยพี่เห็นสายวิทย์พี่ม.4 พี่1 กว่าเลยอ่ะของพี่คือพี่จะเป็นได้เกรดประมาณ3.8 3นั่นคือเก่งโคตร3.4นั่นคือเก่งโคตรนั่นคือเพราะว่าแบบเหมือนเราเรียนพิเศษเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยพี่โค้ชแบบอยากเรียนให้มันแบบได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนอยากเป็นหมออะคุณอยากเป็นหมอเลยเหรออยากเป็นหมอไม่ทำไมถึงอยากเป็นหมอก็มันมีความเป็นแบบน่าจะเป็น mindset ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยที่ทุกคนก็คืออยากเป็นหมออยากเป็นนักบินอยากเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยคือพี่มีความฝัน2 อย่างคือพี่อยากเป็นหมอไม่ก็ไม่อยากเป็นนักบินมันต่างกันเหมือนกันนะมันต่างกันเหมือนกันแต่ว่าแบบก็เป็นแบบเป็นความฝันอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเลือกอะไรกันแน่เพราะเรายังไม่แน่ใจอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกการตั้งใจเรียนต้องแบบทำให้เราถึงโกตรงนั้นแน่เลยอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเวลาตอนเราเด็กๆพอเราไม่มั่นใจมันก็ต้องไปจบที่วิทย์คณิตเหมือนทางนี้เหมือนกันก็ไปเรียนวิทย์คณิตอยู่ซึ่งไม่ได้ชอบเลยแล้วพอเรียนก็แต่ก็มีข้อดีที่ว่าเรียนเรารู้ว่าไม่ชอบฉันไม่เอาแล้วแน่ๆชีวิตแล้วพอเราเรียนเราชอบไหมพี่ถนัดไบโอโลจีชีววิทยาอะไรเงี้ยคือพี่รู้สึกว่าพอเรียนแล้วพี่ชอบเรื่องนี้แต่ถ้าให้พี่ไปเคมีอย่างเงี้ยหรือฟิสิกส์อะไรเงี้ยคำนวณเยอะๆอะไรเงี้ยพี่จะปวดหัวนิดนึงใช่เพราะชีวะมันสนุกนะพี่จำได้ว่ายุคพี่มันผ่ากบอะไรอย่างนั้นนะครับคุณได้ผ่ากบไหมได้ผ่ากบมีผ่ากบด้วยแบบแล้วก็เหมือนพอเรียนชีวะอะไรเงี้ยมันได้เจาะลึกเรื่องร่างกายตัวเองด้วยแล้วเราเหมือนเราได้รู้จริงๆว่าแบบระบบต่างๆในร่างกายของเรามันคืออะไรนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราก็สนใจเรื่องนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วสุดท้ายพอจบ3 ปีม.ปลายอ่ะรู้ยังว่าอยากเรียนอะไรต่อคือจริงๆพี่เรียนแค่ม.4 ค่ะพี่โหดเรียนม.4 แล้วก็พี่ไป exchange ไป exchange 1 ปีก็คือสคิปม.5 ที่อัสสัมแล้วกลับมาอีกทีม.6ตอนไปที่นู่นเขาสอนเหมือนเราปะไม่เหมือนเลยพี่โค้ดคือแตกต่างกันมากๆคือพี่ว่าการที่พี่ไปเรียนแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันทำให้พี่แบบมันเปิดแบบเปอร์สเปกทีฟพี่มากๆแบบหมายความว่ามันต่างกันเลยอะเหมือนมูดในห้องเรียนอะไรเงี้ยอย่างสมมุติในห้องเรียนไทยทิปิคอลแบบสมัยนั้นนะฮะสมัยพี่อะไรเงี้ยเด็กหน้าห้องก็คือเด็กตั้งใจเรียนเด็กไม่ตั้งใจเรียนก็จะอยู่หลังห้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แบบว่าเป็นแบบวัฒนธรรมอะไรต่างๆแต่ว่าที่นู่นอ่ะคือเหมือนตัวเด็กเองอ่ะได้เลือกในสิ่งที่เขาอยากเรียนจริงๆคือเรียนที่นู่นมันก็จะย้ายคลาสใช่ไหมครับหมายความว่าเราเรียน1 วิชาเราก็ย้ายห้องไปอีกห้องนึงอะไรเงี้ยคนที่มาเรียนก็จะเป็นคนแบบอีกคนนึงไปเลยแล้วก็จะไม่มีแบบเพื่อนร่วมชั้นที่แบบซอฟต์ม.จูเนียร์ซีเนียร์ก็คือม.4 ม.5 ม.6 แต่ม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยเขาสามารถเลือกเรียนวิชาที่เขาอยากเรียนได้คือเขาก็จะเรียนในสิ่งที่เขาสนใจเพราะฉะนั้นบรรยากาศในห้องเรียนเวลาเราเข้าไปในห้องนั้นๆน่ะทุกคนจะตั้งใจเรียนมากตั้งใจเรียนแบบอัตโนมัติคือเพราะว่าทุกคนแบบเหมือนได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบนะทุกคนจะอินครูที่สอนก็จะดูมีความสุขมีความแบบคือบรรยากาศมันดูแฮปปี้มากๆกับการเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจมันจะคล้ายๆกับตอนเราเรียนมหาลัยแล้วใช่เหมือนเราเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบฟังก์ชันเดียวกันแต่ว่าอันนี้ก็คือไปอยู่ในที่ตอนมัธยมซึ่งแบบนั้นคือดีมากใช่ครับมันก็จะสนุกมากๆแล้วก็แบบเหมือนคลาสบรรยากาศในคลาสมันก็จะมีความแบบเหมือนต่อให้เราไม่ตั้งใจเราก็จะฟังมันไปอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกๆคนก็คือเขากล้าที่จะแบบแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ไทยเนี่ยบางคนก็ไม่กล้าถามกลัวเพื่อนว่าจะหาว่าแบบกันซีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบจะหาว่าแบบถามอยากโดดเด่นหรือเปล่าอยากให้ครูรักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนะครับแต่ที่นู่นก็คือแบบการยกมือถามหรือการมีคำถามอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติมากแล้วก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าการเรียนหนังสือคือถ้าเรามีคำถามเราไม่ถามแล้วเราจะหาโซลูชันอะไรต่างๆได้ไงคือการไป exchange เนี่ยทำให้พี่ลดน้ำหนักประมาณ15 โลคือก่อนหน้านี้ก็จะแบบL34
เท่าพี่โทษทีครับผม คิดภาพเป็นพี่นะ ตอนนั้นก็คือเตี้ยกว่านี้ประมาณสักประมาณ7 เซนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่โค้ดแล้วก็น้ำหนักก็คือประมาณ70 กว่า โอ้โหแล้วหายไป10 กว่าทีนี้กลับมาคือแบบ ใช่ด้วยความที่พี่ไปอยู่เมืองต่างจังหวัดมากๆอะไรเงี้ยพี่ไปอยู่ไวโอมิงใช่ไหมครับไวโอมิงมันเป็นแบบสเตทที่คนน้อยที่สุดในอเมริกาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นแบบที่พี่เขาแบบ USA แบบจ๋าๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับคาวบอยอย่างเงี้ยพี่ แต่ โค้ด แต่แปลกนะเวลาถ้าคนไปเอ็กชแนนส่วนมากเขาชอบคิดถึงเมืองใหญ่ๆรัฐใหญ่ๆทำไมเราไปอย่างนั้นนะ คือมันจะมีให้เลือกใช่ไหมครับระหว่างเอกชนกับรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยรัฐบาลคือเราไม่สามารถเลือกอะไรได้ก็คือแล้วแต่ว่าสุ่มเอาว่าคุณจะได้ที่ไหนอะไรเงี้ยกับเอกชนที่เราก็สามารถจะเลือกได้อะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็อาจจะบางคนอาจจะโชคดีไปอยู่เมืองใหญ่แบบไปอยู่นิวยอร์กเลยอะไรเงี้ยก็มีนะครับหลักๆแบบหลายๆคนที่แบบโดนกันอะไรเงี้ยก็จะไปอยู่เนี่ยมิชิแกนอาริโซนาดาโกตาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไปอยู่ไวโอมิงอะไร 1 เงี้ย ปี 1 ปีครับ กลับมา 1 ปี ด้วยความเปลี่ยนไปเยอะไหม เปลี่ยนไปเยอะนะครับก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนจริง ๆ แบบก่อนไปพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ไม่ได้แบบไม่ได้เลยอะไรเงี้ยคือเป็นคนแบบวิชาการแบบคำว่าอ่านแล้วจำได้อะไรเงี้ยครับคือตอนการเขียนการตอบเราจำได้แต่ว่า conversation ต่างๆอะไรเงี้ยการพูด communication ไม่ได้เลย ก็ไปก็คือแบบโอ้โหตอนนั้นอยากกลับบ้านมากจำได้ว่าแบบคือมันต่างมากไงพี่โค้ดหมายความว่าเราเดินเรามองออกจากบ้านโฮสต์ไปอย่างเงี้ยแล้วแบบเราจะกวางเงี้ยแล้วแบบฮะที่นี่ที่ไหนกวางคืออะไร กวางเลยเหรออ อะไรเงี้ยกวางเจอกวางวิ่งหน้าบ้าน ก็คือรัฐแบบอเม อะไร ริกา ก็ไม่ ไกลๆจ รู้ ริ แบ ง บไกลจริง ๆ แล้วแบบอย่างหนูเงี้ยเราก็คือกรุงเทพใช่ไหมครับเราก็จะเห็นเมืองเห็นอะไรอย่างเงี้ยตลอดเราเรียนก็คือสาทรสีลมอะไรเงี้ยคือแบบมันเมืองจ๋าๆมากแล้วการที่อยู่ดีวุบไปอยู่อย่างนั้นเลยอ่ะคือมันตกใจคือตกใจตั้งแต่ว่าคือตอนพี่ไปถึงใช่ไหมครับพี่ก็จะไปอยู่แคลิฟอร์เนียก่อนพี่ไปอยู่ซานฟรานประมาณ2 วีค ๆอภิรมย์เลยนะตอนนั้นกำลังแบบแม่เมือง อันนั้นก็โอเคอันนั้นก็แบบบรรยากาศ เห็นถนน ดีๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนในหนังเลยที่แบบเราดูที่เป็นแบบถนนที่มันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือก็รู้สึกว่าโอ้ตื่นเต้นมากแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็คือต้องนั่งเครื่องบินต่อไปที่รัฐนี้ ซึ่งคำว่าเครื่องบินที่ก็เคยนั่งมาก็รู้สึกว่าก็ปกติเครื่องบินก็จะ3 บ้าง 2 บ้างอะไรเงี้ยเครื่องบินที่นั่งไปรัฐนั้นคือ1 คือไซส์ private jet เหมือนเรากำลังจะไปเกาะสักอย่างในบ้านเรา ใช่แต่เป็นโดยสารคือเป็นแค่1 รถเข็นที่คือมาคือแบบเล็กกว่านี้แบบแค่เนี้ยนี่คือรถเข็นของเขาแล้วแบบทางเดินมีแค่เนี้ยสนามบินคือพอพี่จอดจากเครื่องบินใช่ไหมครับมีแค่กระจกกั้นแล้วก็คือสายพานแล้วกระเป๋าแล้วออกไปเลย คือสนามบินมีแค่นั้นคือตกใจมากแล้วแบบฮะจะคืออะไรอะไร ตอนทำพี่คิดถึงหนังไอ้วอเตอร์มิตตี้เลยที่เป็นแบบลงไปตรงแบบเมืองไอแลนด์สักอย่างแล้วแบบลงไปแบบฮะคนไม่มีเกตก็ไม่มีคนมีพนักงานในสนามบินไม่กี่คน มีพนักงานในสนามบินไม่เกิน10 คนอย่างเงี้ยคือแบบเป็นอย่างนั้นเลยแล้วแบบเราก็คือแบบช็อกไปเลยแบบเฮ้ยแบบจะอยู่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกก็เครียดมากก็แบบพูดก็ไม่ได้จะสื่อสารทำยังไงดีอะแล้วแบบเรียนยังไงจะมีเพื่อนไหมกังวลไปหมดอะไรอย่างเงี้ย โรงเรียนที่นู่นมันเป็นไงพวกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครูบาอาจารย์ ครบครับทุกอย่างครบหมดเลย แม้กระทั่งที่นี่มันไกลขนาดนั้น แม้กระทั่งที่มันไกลขนาดนั้น ก็มีคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปอย่างเงี้ยก็มีแจกทุกคนคนละเครื่อง ทุกคนก็ใช้ได้เลย แล้วก็ทุกคลาสก็คือสื่อการสอนทุกอย่างพี่ว่าก็เทคโนโลยีก็ดีกว่าบางโรงเรียนอีกดีกว่าบางอย่างที่เราเจอในโรงเรียนเราอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแม้กระทั่งเมืองที่ไกลแบบขนาดนั้นแล้วก็มีแบบประชากรน้อยที่สุดในแบบ US อะไรเงี้ยก็ยัง แต่สุดท้ายก็อยู่จนจบปีได้ ก็อยู่จนจบปีครับแต่ว่าก่อนจบเนี้ยก็แวะไปอยู่นิวยอร์กกับเพื่อนคุณแม่ประมาณ1 เดือนคนเดียว อิจฉาจัง ก็แบบหาแบบเที่ยวอะไรเงี้ย นิวยอร์กไปกันบ้าง1 เดือน ก็สนุกคืออยู่จริงๆอยู่เองประมาณ2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เดินเที่ยวตามสไตล์อะไรอย่างเงี้ยแบบตอนนั้นอายุวัน16อะไรอย่างเงี้ยว่า16 17อะไรอย่างเงี้ย เป็น แล้ว ชีวิตที่เก๋มากเลยนะ ก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ย 16เดินอยู่นิวยอร์ก ตอนพี่ไปพี่ก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่แบบไปเอ็กชแนนด้วยแต่คนละรัฐกันอะไรอย่างเงี้ยพอโปรแกรมมันใกล้จะจบแล้วโรงเรียนพี่อาจจะจบก่อนโรงเรียนเขาจะจบหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็มารวมกันที่นี่แล้วก็เรียกเพื่อนแบบเรียกเพื่อนอัสสัมมาเนี่ยครับแล้วก็แบบมาเที่ยวกันที่นิวยอร์กอะไรอ โอ้ ย่าง โห เงี้ย เป็นประสบการณ์มาไปที่ดี ดีครับแล้วก็ครอบครัวก็มาด้วยแบบอีก2 วีคท้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยกลับไทย ดีจังเลยอ่ะ ก็สนุกดี จัง ครับ แล้วกลับมาไปเจอม .6 ก็กลับมาสู่แบบลูปเดิมนั่นแหละครับผมก็แฮปปี้คนละแบบพี่ว่าจริงๆแบบมันมีความสนุกแตกต่างกันทั้งคู่นะครับหมายความว่าอันนึงมันก็สนุกอีกแบบนึงอันนึงเราดูเป็นแอดเวนเจอร์เราต้องดูแลตัวเองนะกลับมามันก็กลับมาในอีกรูปแบบนึงเอาจริงอยากกลับมาด้วยแหละคิดถึงเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กมปลายอ่ะมันแบบมันจะแบบมันติดเพื่อนอยากอยู่กับเพื่อนอยากออกไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่คุ้มค่ามากนะคุณได้ไป exchange 1 ปี แล้วคุณขั้นในปีม .5 ด้วย ใช่ คุณกำลังสนุกเลยแล้วคุณก็กลับมาม .6 ก็สนุกที่สุด ใช่เป็นปีพีคที่สุดของการเรียนมปลายอยู่ละ แต่ว่านิสัยไม่ดีไงกลับมาคือเกเร
ไม่ได้เกเรแบบนั้นแบบไม่ได้ชกต่อยอะไรเงี้ยแต่กลับมาคือแบบไม่เรียนอะไรเงี้ยคือตั้งใจจะเข้าคณะอินเตอร์อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วแบบมันไม่ใช่เกรดในการยื่นมันใช้บางคณะนะครับในบางคณะณตอนนั้นไม่ใช่เกรดในการยื่นซึ่งเป็นคณะที่เราอยากจะเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้แค่ SAT ซึ่งพีก็คือสอบ SAT ตั้งแต่ที่อเมริกาเรียบร้อยแล้ว เสร็จหมดแล้ว แต่ก็คือสอบทุกอย่างเสร็จหมดแล้วคือกลับมาแฮปฟันเท่านั้นเลยอะไร ก็ม .6 ก็สนุกของพี่ตอนพี่กลับมาตอนม .6 อ่ะพี่เข้ามาบ่ายโมงพี่เข้าเรียนบ่ายโมงทุกวันมาก็อย่าเรียกว่าเข้ามาเรียนเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวในโรงอาหารเนี่ยเตะบอลเลยของเราอ่ะม .6 เป็นไง ก็เข้าเรียนนี่แหละครับก็คือ7 โมง 8 โมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตั้งแต่เปิดเทอมมาม.6 อะไรเงี้ยไม่เคยมีหนังสือสักเล่มที่เกี่ยวกับม.6 แล้วก็ไม่มีแม้กระทั่งปากกาอยู่ในกระเป๋าอะไรในกระเป๋าไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคือตั้งแต่ป.1 ถึงม.5 เงี้ยพี่ไม่เคยสอบตกพี่ไม่เคยสอบซ่อมแต่รอบม.6 กลับมาคือพี่สอบซ่อมทุกตัวเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราเห็นทางจะไปแล้วถูกไหมใช่เพราะเราห็นมหลัยแล้ว ใช่เห็นมหาลัยแล้วอะไรเงี้ยซึ่งไม่ดีนะพี่โค้ชหมายความว่าจริงๆแล้วความรู้พวกนั้นมันก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันแต่ว่าณตอนนั้นเราด้วยความเด็กด้วยอะไรเงี้ยแล้วติดเพื่อนมากอะไรเงี้ย เข้าใจพี่ ก็เลยรู้สึกว่าสนุกกับไหนๆเราก็มีที่เรียนแล้วก็ไม่ขอเป็นปีที่แบบฟรีๆแล้วกันไม่ซีเรียสก็เราก็โฟกัสกับแบบการใช้ชีวิตของเรา เล่นอย่างเดียว เล่นอย่างเดียว สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในอาสัมคืออาสัมมีโอกาสทางด้านกิจกรรมเยอะมาก ใช่ครับ ของเราอะได้ทำอะไรในอาสัมบ้างไหม ไม่ทำเลย ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำเลยไม่ได้ เล่นอย่าง ทำ แปลว่าเป็นสายเล่นอย่างเดียวของจริง ใช่ก็คืออยู่กับเพื่อนเป็นแบบเป็นสายบิวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรเราก็จะแบบยุเอาเลยทำเลยดี เอาอีกดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาโดนเนี่ยเพื่อนก็จะโดนเราก็จะขำ โอเค มหาลัยก็คือดื้ออ่ะคือตอนนั้นเป็นคนแบบเป็นเด็กดื้อมากอะไรเงี้ยพี่โค้ดแล้วก็คะแนนมีทุกอย่างแล้วนู่นนี่นั่น แล้วก็แต่เป็นคนที่แบบเหมือนตอนนั้นติดเพื่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยื่นมหาลัยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องแบบไปยื่นเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกจะไม่ไปยื่นจะไม่ไปแบบอะไรเลยแบบไม่เอาไม่ตื่นงอแงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่อยากเรียนจริง ก็คือไม่อยากเรียนจริงๆคือพอเริ่มไม่เรียนปุ๊บก็คือไม่อยากเรียนเลยเพราะเหมือนเราเรียนมาทั้งชีวิตอะไรอย่าง แล้ว เงี้ย หมอไปไหนแล้วอะหมอกับนักบินไปไหนแล้วอะ ตอนนั้นไม่มีแล้วตอนนั้นไม่มีหมอกับนักบินแล้ว ไม่เอาแล้วหายไปหม ตอ ด น แล้ นั้ วน ไม่มีแล้ว มีแต่ความสนุก มีแต่ความสนุก แล้วมีแบบคิดถึงไหมว่าแบบเฮ้ยอนาคตฉันอยากทำอะไรวะ คือตอนนั้นก็คือแบงค์ไปเลย ก็คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยากทำอะไรหรือว่าเราแบบต้องการอะไรกันแน่อะไรเงี้ยแต่เราก็เห็นทางแล้วว่าโอเคมันมีธุรกิจที่บ้าน ก็เหมือนทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยแบบก็อาจจะทำงานที่บ้านบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ได้โฟกัสไม่ได้มองอนาคตแบบ5 ปี10 ปีว่าอุ้ยฉันจะทำอะไรอะแล้วเป้าหมายในชีวิตคืออะไรอะไรอย่างเงี้ หรื ย อแม้กระทั่งงานบันเทิง งานบันเทิงยิ่ง ถูกไห ข้ามไปได้เลยคือพี่ไม่คิดเลย แล้วก็พี่ไม่คิดจะทำแบบงานในวงการบันเทิงเลย เพราะว่าคือก่อนหน้านี้เราแบบเราไม่มั่นใจในรูปร่างตัวเองเราไม่มั่นใจในสิ่งที่แบบที่เราเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่น่าหรอกมันดูไม่ใช่พี่อะไรเงี้ยแบบเมื่อก่อนแบบมันเป็นปัญหาตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆเลยอะไรเงี้ยที่แบบข้ามถนนคนเดียวก็ไม่กล้า พูดคุยกับคนแปลกหน้ายิ่งไม่กล้าแบบไม่เซลฟ์ในตัวเองรู้สึกว่าคนแบบจะมาตัดสินเราตลอดเวลาว่าแบบเราจะต้องแบบเป็นยังไงเราจะดีพอไหมหรืออะไรเงี้ยแพนิคคิดเยอะ ความคิดเยอะนี่มันมาจากไหนครับ ก็มาจากตัวเองนี่แหละครับคือการที่เราพี่ว่าการที่พี่ไม่เซลฟ์ในตัวเองนั่นแหละมันเลยตัดสินตัวเองไปทุกๆอย่างเลยว่าจริงๆแล้วแบบมันไม่ดีมันทำไม่ได้มันอาจจะไม่พอมันอาจจะไม่ฟิตอินกับคนอื่นมั้งหรือว่าแบบการพูดแบบนี้เขาจะมองเรายังไง อะไรอย่างเงี้ยคือคิดไปแบบมหาศาล คิดเยอะ ล้านแปดครับ แล้วไอ้แกลระหว่างที่เรียนจบมันให้อะไรเราบ้างอะ พอเล่นไปเล่นมานู่นนี่นั่นโอเคแบบดื้อไม่ยอมไปเรียนบ้างอะไรเงี้ยจนพอมาเข้ามหาลัยมาครับพอมันไม่มีแบบมันคือแบบมันก็คืออีกสเตจหนึ่งของการที่แบบเราเรียนหนังสือนี่แหละมันก็ยากครับพอเรียนมหาลัยก็คือติดที่เรียนตอนนั้นเรียนเศรษฐศาสตร์ครับเศรษฐศาสตร์แต่ว่าเป็น international program ของมหาลัยเกษตร เป็นไงบ้างชีวิตในเกษตร สนุกมากชอบมากแล้วก็เหมือนเป็นแก๊งเพื่อนอีกแบบหนึ่งไปเลย เพราะว่าปกติเราก็จะอยู่กับแก๊งผู้ชายแบบผู้ชายจ๋าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ แบบเล่นบาสเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็ไปนั่งแล้วก็แบบอ้าหรือกันแบบเชียร์ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นฝ่ายให้กำลังใจตลอดอะไรเงี้ยแต่พอเราออกมาปุ๊บเราก็ไปเจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่เป็นแบบเพื่อนผู้หญิงอะไรเงี้ยจากต่างโรงเรียนแบบเจอแบบในแก๊งมหาลัยก็จะเป็นแก๊งผู้หญิง10 คน หรอ ใช่เป็นแก๊งเป็นเพื่อนผู้หญิง10 คนแล้วก็มีพี่1 คนแล้วก็รวมกันอะไรอย่างเงี้ย พูดประเด็นนี้ดีมากตอนเมื่อก่อนพี่ก็เรียนโรงเรียนแบบเป็นอาสามถูกไหม อ่า แล้วพอพี่ไปเรียนผมไปเจอเพื่อนอ่ะพี่ตื่นเต้นมากเลย คือโอเคเราอาจจะมีไปทำกิจกรรมนะ ใช่ แต่เราไม่เคยอยู่ในคลาสอ่ะบรรยากาศมันเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเลยแล้วก็แบบเหมือนแบบทุกคนก็มาจากหลากหลายโรงเรียนมันทำให้เราเห็นความต่างจริงว่าแบบเรียนอัสสัมทุกคนอาจจะเข้าใจในแบบอัสสัมชัญหมายความว่าแบบเราเรียนในแบบเดียวกันมาเราอยู่ใน environment แบบประมาณเดียวกันย่านที่เราอยู่กิจกรรมหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยแต่นี่คือคนหนึงอาจจะมาแบบจากแบบโคราชคนหนึงอาจจะมาจากเชียงใหม่คนหนึงมาซึ่งแบบอุ้ยมันแตกต่างจากเรามากๆอะไรเงี้ยแล้วเราทำให้เราเห็นแบบเห็นโลกในอีกแบบหลายๆมุมมองมากๆไม่ใช่ว่าแบบคนเดียวจะต้องคิดแบบเราอะไรเงี้ยมันเปิดเราตรงนั้นมาครับว่าจริงๆแล้วแบบสังคมเรามันใหญ่มากมันกว้างมากความคิดมันหลายแบบมากคนมันมีหลายเยอะแบบหลากหลายมากๆอะไรเงี้ย ตอนนี้ถือว่ายังชอบการเรียนอยู่ไหมคือมีแวบหนึ่งในใจก็อยากจะคิดว่าอยากจะกลับไปเรียนบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนๆที่เรียนมาที่เกษตรอะไรเงี้ยบางคนก็ต่อโทจนจบกันแล้วแบบหลายๆคนก็เพราะว่าตอนนี้ปีนี้พี25ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็จะไปเริ่มเรียนตั้งแต่เรียนจบปุ๊บเขาก็จะเรียนกันบางคน2 ปีบางคนปีนึงอะไรเงี้ยเขาก็จะไล่เรียนจบมาแล้วบางคนไปเรียนอังกฤษบางคนไปอเมริกาอะไรเงี้ยทุกคนคือตอนนี้เรียนจบทั้งหมดนั้นน่ะแล้วก็มาอยู่ที่ไทยแล้วอะไรเงี้ยทำให้เรารู้ว่าแบบจริงๆแบบมันเหมือนความรู้ที่เขาเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะรู้บ้างเราก็อยากจะทำไมแบบทำไมเราไม่ได้รู้ในสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีความคิดเหมือนกันว่าจะกลับไปอะไรเงี้ยแต่ด้วยแบบเวลา period ต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่แบบยังไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่มากกว่า ในขณะเดียวกันที่คนได้ประสบการณ์จากการเรียนเราก็ได้ประสบการณ์จากการทำงานถูกไหมซึ่งมันก็ไม่เหมือนคนอื่นใช่มันก็จะแตกต่างกันครับผมกลับมาจากเรียนแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับครับก็เพิ่งมาเล่น Instagram เพิ่งเริ่มเล่นเลยนะตอนนั้นก่อนหน้านั้นมีลงบ้างรูป2 รูปอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบมัธยมต้นม2ม3อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เล่นลบทิ้งไปพอเริ่มเล่นปุ๊บก็เหมือนมีที่พิมพ์แบบ scouting ของทางนาดาวอะไรเงี้ยเขาก็ติดต่อมาเหมือนตอนนั้นติดต่อมาหลายที่มากอะไรเงี้ยช่อง3ช่องอะไรแบบก็หลายที่มากแต่ว่าสุดท้ายเราก็รู้สึกว่าแบบด้วยนะตอนนั้นด้วยความที่เราแบบอายุ17อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่านาดาวอาจจะเป็นที่เหมาะที่สุดสำหรับพีมั้งอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆณตอนนั้นแบบมันก็จะมีนักแสดงวัยรุ่นแล้วก็จะมีนักแสดงที่แบบพี่ๆนักแสดงคนอื่นๆที่เขาอาจจะเป็นวัยที่โตกว่าอะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์ของนาดาวตอนนั้นในมุมมองพี่รู้สึกว่ามันดูแมทชิ่งกับตัวเรามั้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยตัดสินใจว่าเข้าไปที่นาดาวไปเจอพี่ยงแล้วพี่ยงเขาก็ยื่นสัญญามาให้เซ็นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปคิดก่อนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะชอบจริงไหมเพราะว่าเราไม่เคยคิดมาก่อนนะพี่โค้ดว่าจริงๆแล้วแบบเราจะต้องมาเป็นแบบทำงานในวงการบันเทิงมันคืออะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่ถ้าแอบลึกๆไม่ค่อยมั่นใจตัวเองถ้าทำงานด้านนี้มันก็สั่นไหวทางจิตใจเหมือนกันนะใช่ครับมันก็สั่นไหวครับสุดท้ายก็กลับไปคิดถูกปะก็กลับไปคิดว่าฉันจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเลยแต่ว่าณตอนนั้นก็รู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ได้มีแพลนอะไรให้เราครับหมายความว่าเขาแค่อยากให้เราไปอยู่ในอันเดอร์เป็นเทรนนีเขาไปฝึกไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ก็น่าสนใจดีเหมือนกันมันก็เป็นโอกาสที่ดีในชีวิตด้วยอะไรเงี้ยก็เลยโอเคเซ็นก็ได้ก็ตัดสินใจแบบหลังจากนั้น2-3 อาทิตย์อะไรเงี้ยก็เซ็นมาพอเซ็นเสร็จปุ๊บไปเรียนพิเศษไปเจอบิลกินซึ่งเขาก็คืออยู่ก่อนเราประมาณ1-2 เดือนอะไรเงี้ยครับแล้วเมย์ก็เลยได้อยู่ด้วยกันก็ทำงานกันซึ่งตอนเข้าไปเทรนก่อนถูกปะเขาไปเทรนก่อนจริงๆพี่เทรนอยู่นาดาวประมาณ2 ปีนะครับก่อนจะมีแบบ2-3 ปีอะไรเงี้ยก็จะมีผลงานอันแรกนานมากเนาะใช่ครับเทรนอะไรทั้ง acting workshop ทุกหลายๆอย่างครับจนหลังจากที่เราเล่น ambulance จบอย่างเงี้ยครับเขาถึงเริ่มมีนาดาวมิวสิกตอนเล่นแอมบูเลนซ์เป็นไงบ้างแอมบูเลนซ์ครับเรื่องแรกก็ตื่นเต้นมากๆแบบตื่นเต้นทุกซีนแบบดูแบบน่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นซีรีส์ที่พี่ชอบมากเลยนะสนุกมากเลยเป็นอะไรที่แบบก็ท้าทายนะครับหมายความว่าจริงๆแบบตอนนั้นมันคือเรื่องแรกของพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มั่นใจในตัวเองแบบสุดๆเพราะว่ามันจะดีไหมอ่ะมันจะแบบมันยากจังเลยทำไมทุกคนดูขนาดซีนเราน้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดเหมือนกันว่าอุ้ยอย่างแบบพี่แบบที่เขาเป็นตัวเมนพี่ซันนี่พี่ใหม่อะไรเงี้ยเขาคงต้องแบบยากมากๆแน่ๆเลยเพราะเขาคือคนโฮเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่สุดท้ายผลลัพธ์มันดีมากผลลัพธ์ออกมาดีก็ฟีดแบ็กออกมาดีทุกอย่างก็ดีใจมากแล้วจากนั้นก็คือเรื่องที่2ติดเลยปะหลังจากนั้นก็ประมาณ1 ปีก็จะเป็นแปรรักฉันด้วยใจเธอตอนนั้นอ่ะการทำงานมันเป็นพาราเรลป่ะมันก็ว่าเรื่องนี้กำลังทำอยู่แล้วไปเรื่องแปลรักฉันเริ่มละไม่ครับก็คือหลังจากที่จบ ambulance แล้วเขาเห็นกระแสบ้างครับของพีพีแล้วก็บิลกินอะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าอยากทำซีรีส์ให้1 เรื่องอะไรเงี้ยเขาก็เลยเรียกไปคุยว่าแบบถ้ามีโปรเจกต์นี้สนใจไหมเราอาจจะวางกันไว้แบบนี่นะแบบถ้าสนใจอยากทำด้วยกันโอเคตกลงกันลงอะไรเงี้ยทำไหมเราก็บอกว่าทำสิก็เป็นอะไรที่แบบมันก็น่าสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยครับครูกับโปรเจกต์นี้นานไหมกว่ามันจะเริ่มออกอากาศนานครับจริงๆช่วง1 ปีที่หายไปอะไรเงี้ยจบแอมบูเลนซ์1 ปีนั้นคือการสัมภาษณ์เรา
สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆเรียกมาประมาณแบบทุก2 เดือน 3 เดือนมานั่งสัมภาษณ์เพราะว่าเขาอยาก develop คาแรคเตอร์จากตัวเราจริงๆเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบเหมือนเขาอยากให้เสน่ห์ของตัวละครมันออกมาได้มากที่สุดแล้วมันบาลานซ์ความเป็นตัวเรากับตัวละครได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเป็นวิธีการทำงานที่โทษนะมันค่อนข้างแปลกใหม่มากเลยนะในการทำแบบนี้แล้วมันได้ผลลัพธ์ที่มันออกมาดีมากดีจริงๆเพราะใครดูก็ต้องรู้สึกอินไปกับมันเบรนกันไปหมดเลยใช่มันเบลนตัวเรากับตัวละครไปได้แบบสมูทมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับใครยังไม่ดูอยากให้ไปดูมากเลยมันดีมากสำหรับในเป็นซีรีส์ที่ดีเรื่องนึงเลยสำหรับเรามองเป็นซีรีส์ที่ดีมากแต่ที่อยากคุยต่อไปคือผลลัพธ์หลังจากนั้นนะช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดครับก็ช่วงนั้นอาจจะแบบพอผลลัพธ์หลังจากนั้นคือเราเห็นทุกอย่างในโซเชียลมีเดียแล้วก็รู้แล้วว่าโอ้โหทุกคนอินกับสิ่งนี้มากแบบแฟนคลับเราเพิ่มเยอะมากยอด follow ใน IG เราขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ยเร็วขนาดไหนตอนนั้นเร็วขนาดไหนนะครับจำไม่ได้ไม่แน่ใจแต่แบบมันคงแบบวันละ100,000 follow 200,000 300,000 follow อะไรอย่างเงี้ยมั้งครับจำไม่แน่ใจเหมือนกันอะไรเงี้ยเร็วมากเลยเนาะแบบมันขึ้นเป็นรายวันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ไปเรื่อยๆแล้วมันก็ไปเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็ตกใจมากแต่คือณตอนนั้นอะเราไม่ได้มีโอกาสเจอแฟนเพราะว่าอีเวนต์ต่างๆก็คือเป็นการไลฟ์กันอยู่ในสตูดิโอจำได้ว่าแบบณตอนเคยมีแบบครั้งหนึ่งมาถ่ายภาพนิ่งโฆษณาทีมงานทุกคนต้องใส่ชุด PPE แล้วคือแบบตลกมากคือเป็นการทำงานที่แบบตากล้องใส่ชุด PPE ทุกคนหันไปคือทุกคนตัวขาวอย่างเงี้ยแล้วเราก็คือแบบไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนเราเคยผ่านเรื่องนี้กันมาด้วยกันเนาะใช่เราผ่านแบบจุดไม่อยากเจออีกเลยเนาะไม่อยากเจออีกเลยแต่พอณโมเมนต์แรกที่เป็นอีเวนต์เปิดจริงๆแล้วได้เจอแฟนคลับจริงๆก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยตกใจมากๆคือเรารู้แหละเราเห็นในโซเชียลมีเดียว่าอุ๊ยอินเทอร์แอคกับเราอะไรเงี้ยมันเยอะมากมันเพิ่มขึ้นคอมเมนต์ที่มันเยอะขึ้นไลค์ที่มันเยอะขึ้น follower ที่มันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้มีโอกาสแบบมาเจอจริงๆเลยพอเจอจริงๆก็ตกใจแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่พี่ว่าประทับใจมากๆเลยลองเล่าให้ฟังสักอีเวนต์นึงไหมที่เราไปแล้วแบบเราแบบโอ้โหอะไรเนี่ยตกใจถ้าอย่างล่าสุดแล้วกันที่ได้มีโอกาสไปอีเวนต์ที่จีนอย่างเงี้ยเหมือนห้างมันมี5 ชั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอยู่ครบทุกชั้นแล้วก็ล้อมทั้งหมดลงมาแล้วก็ไปรอตรงกลางแล้วก็เป็นแฟนหมดเลยคือตอนแรกเราเห็นแค่ด้านล่างเพราะเราอีเวนต์อยู่ชั้น 1ใช่ไหมก็เห็นมองเข้าไปเลยก็คนเยอะอะไรเงี้ยแต่พอในจังหวะที่เราขึ้นลิฟต์อะไรเงี้ยคือเราก็เห็นหมดเลยเพราะที่จริงแล้วมันไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวมันแบบทุกคนอยู่กันแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยสุดๆเลยเนาะก็ตกใจมากๆตอนเด็กๆจำได้ว่ายุคนั้นไทยจีนฮ่องกงเนี่ยมันมียุคที่แบบศิลปินไทยมันคือสามารถไปได้ไกลถึงนั้นแล้วช่วงนั้นก็หายไปกลายเป็นเหมือนจีนฮ่องกงอ่ะเป็นคนที่มาแล้วเราก็จะแบบกรี๊ดมากเราก็จะกรี๊ดเราก็จะกรี๊ดมากฮ่องกงจีนโอ้โหแต่อยู่ดีๆสัก10 ปีนี่แหละที่ศิลปินไทยกลับไปที่ตรงนั้นได้อะแล้วไม่มีที่ตรงนั้นอ่ะอย่างแบบดีมากด้วยนะจริงๆพี่เซอร์ไพรส์หลายๆอย่างเลยครับพอได้มีโอกาสเดินทางต่างประเทศเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้เจอคนแบบคนใหม่ๆเยอะๆขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆแบบสิงคโปร์ฟังเพลงทีป๊อปนะฮะฟังแบบปกติแล้วก็ทุกคนร้องเพลงของโปเตโต้เธอยังอะไรเงี้ยทุกคนฟังเพลงเธอยังคือหมายความว่าเพลงไทยในเซาท์อีสต์เอเชียหรือแม้กระทั่งในจีนเองผลงานเพลงทีป๊อปพี่ว่าไปถึงนะครับเพราะว่าจริงๆเขาฟังกันจริงๆคือพี่ช็อกเลยพี่ก็บอกไม่ฟังแบบ Arena Grande อะไรเงี้ยเพลงสากลปกติหรออะไรเงี้ยบอกว่าไม่จริงๆแล้วแบบเหมือนเพลงไทยเนี่ยแหละแบบก็เข้าไปถึงตลาดของเขาเหมือนกันแล้วก็เป็นที่นิยมเหมือนกันด้วยอะไรฉันชอบฟังเพลงไทยฉันอยากดูละครไทยใช่มันมีแบบนั้นจริงมีอย่างนั้นจริงๆแล้วก็มีเยอะเหมือนเราอยากดูซีรีส์เกาหลีเขาก็อยากดูซีรีส์ไทยเขาก็อยากดูละครไทยจะไม่ได้เจาะจงถึงอุตสาหกรรมแค่บันเทิงนะแต่เราเชื่อว่าการที่ของไทยอ่ะมันไปตรงอย่างที่นั้นได้อ่ะหลากหลายมากมันน่าจะมีซอสอะไรบางอย่างมันน่าจะมีเคล็ดลับในการปรุงบางอย่างที่มันสามารถทำให้ไปตรงนั้นได้เราพอเห็นแม้ถึงจะไปมาหลายที่พี่ว่าจริงๆแล้วสมมุติมองเป็นตัว product แล้วกันสมมุติอย่างproduct สักอย่างนึงของไทยอะไรเงี้ยพี่ว่ามันมีความแตกต่างมันก็เหมือนซูชิที่ประเทศไหนก็คงจะไม่เหมือนเพราะเขามีเอกลักษณ์พี่ว่าไทยก็คงมีตรงนั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ในเพลงไทยพี่ว่าความเป็นเพลงไทยมันมีอะไรที่แตกต่างจากเพลงเกาหลีมันมีอะไรที่แตกต่างจากเพลงจีนมันมีอะไรที่แตกต่างจากเพลงสากลมันก็จะมีเสน่ห์ในแบบของทีป๊อปอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันก็อาจจะไปถูกจริตแบบคนแบบกลุ่มหนึ่งในประเทศต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ว่าความแตกต่างตรงนี้แหละที่แบบความเป็นไทยนี่แหละไม่รู้จะอธิบายไงเข้าใจแต่ว่ามันคือความแตกต่างความเป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่งแล้วกันที่แบบพี่ว่ามันคนต่างประเทศสนใจแล้วก็ให้การซัพพอร์ตกับสิ่งนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับจริงแปลกเนาะแบบต้องพยายามถ้าเราหาเจอสิ่งนั้นมันอาจจะทำให้หลายๆอย่างที่เราอยากทำมันไปได้อีกโดยเฉพาะซีรีส์ครับเพราะซีรีส์ตอนนี้คนที่เราทำอยู่ก็ไม่ได้มองตลาดประเทศเราแล้วเป็นหลักทุกคนมองไปถึงใช่ก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นเอเชียอะไรเงี้ยครับแ
นอกจากที่จีนมีที่ไหนอีกไหม อย่างปารีสอย่างเงี้ยเราก็ได้มีโอกาสไปแฟชั่นวีคอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ไม่คิดว่าโอเคเรารู้แหละว่าแฟนเราเคยไปจีนมาแล้วเราเคยเห็นแฟนๆที่จีนแล้วแต่เราไม่คิดเหมือนกันว่าบางคนบินจากที่จีนหรือบินจากที่ไทยหรือแม้กระทั่งบินจากประเทศใกล้ๆเพื่อมาซัพพอร์ตเราหน้าอีเวนต์เหมือนกัน อุ้ยจริงเหรอสุดยอดเลยนะครับ ก็คือแบบดีใจมากๆแล้วแบบพอเราได้ไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันไกลเนาะพี่หมายความว่า14ชั่วโมงไฟล์ก็คือแบบต่างกันอะไรเงี้ยแต่แบบเหมือนทุกคนก็มาซัพพอร์ตอยู่ดีแล้วก็เราก็มีแฟนๆที่นู่นด้วยซึ่งเป็นแบบเป็นชาวยุโรปเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ฮะ แฟนชาวยุโรปเลยเหรอ ใช่ก็เป็นแบบก็เป็นคนฝรั่งเศสเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยครั แปล บ ว่ามันไปได้จริงๆนะ มันไปได้จริงๆซึ่งเรารู้สึกว่าตรงนี้มันที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้อยู่แค่ในเอเชียมันก็คือมันไปได้หมดอะไรอย่างเงี้ย เราได้เห็นงานของพีพีที่นี่เยอะถ้าการทำงานกับแบรนด์ต่างๆเยอะมากเลยนะครับ การทำงานกับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แต่กับการทำงานกับแบรนด์ต่างชาติอะ ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งครับผมที่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆแล้วก็ทุกครั้งที่ไปทำงานกับแบบทีมต่างประเทศหรือแม้กระทั่งพี่ไปแบบแฟนมีตติ้งทำเอเชียแฟนมีตติ้งอย่างเงี้ยกับบิลกินกับพีอะไรเงี้ยก็แต่ละประเทศก็จะมีการทำงานที่แบบแตกต่างกันเลยอะไรเงี้ยฟิลิปปินส์ก็ energy หนึ่งญี่ปุ่นก็อีก energy หนึ่งทำงานกับทีมแบบทีมแบบฝรั่งเศสก็จะอีกรูปแบบหนึ่งทำงานกับทีมไทยก็จะอีกแบบหนึ่งทำงานกับทีมจีนก็จะอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยคือก็สนุกมากเลย energy เขาต่างกันยังไงครับ สมมติไปทำเอเชียแฟนมิทติ้งที่ญี่ปุ่นแฟนๆก็จะแค่นี้ อินเนอร์ประมาณ แต่ นี้ คือเขามีความสุขมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาอาจจะแค่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ญี่ปุ่นล่ะมีที่ไหนอีกไหม ก็มีมิวสิกเฟสติวัลอะไรอย่างเงี้ยครับที่จีนก็มีครับ ก็แบบได้ไปเจอแฟนๆคือพอเป็นมิวสิกเฟสติวัลแล้วคือที่แบบมันประเทศเขาใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยคนมาที่แบบ60,000 80,000คนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเลยที่แบบเราก็ไม่ได้คิดมาก่อนว่าแบบเราจะไปอยู่บนสเตจที่มีคนดูเรา60,000 คนหรอ80,000 คนอย่างเงี้ยหรออะไรอย่างเงี้ยมาไกลเหมือนกันเนาะจากคนที่แบบเขินๆตอนนี้อยู่บนเวที60,000 80,000 คนอีกงานหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลยคือ ตอนนั้นน่ะเป็นกระแสมากแล้วพี่ปลื้มมากก็คือที่เราไปซัมเมอร์โซนิก ที่ญี่ปุ่นอันนั้นก็เป็นอันนั้นเป็นมิวสิกเฟสติวัลที่เป็นต่างประเทศครั้งแรกครับตื่นเต้นมาก เรารู้จักซัมเมอร์โซนิกมาก่อนไหมว่ามันเป็นงานยังไง เคยได้ยินครับเคยได้ยินซัมเมอร์โซนิกก็เหมือนแบบมันก็เป็นแบบเทศกาลดนตรีในเอเชียที่ดังมากๆอะไร มาก อย่างเงี้ย ที่แบบคนไทยก็ไปกันเยอะมากแบบซัมเมอร์โซนิกคือแบบโอ้ไปกัน แล้ววันหนึงก็คุณได้ไปตอนเขาติดต่อมายังไงตอนนั้นนะ ตอนนั้นยังอยู่เป็นนาดาวมิวสิกครับ อืม ก็ติดต่อผ่านนาดาวมาอะไรเงี้ยเขาก็มาบอกถามเราว่าถ้ามีมิวสิกเฟสติวัลนี้อยากไปไหมอะไรเงี้ยเราบอกเฮ้ยแล้วเราจะไปแล้วเราจะร้องเพลงอะไรอะร้องเพลงสากลเหรอร้องเพลงญี่ปุ่นเหรอหรือร้องเพลงอะไรกังวลมากไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะร้องเพลงไทยแล้วเขาจะเก็ตป่ะแล้วเขาจะมีคนมาเชียร์เราหรอแล้วจะมีคนแบบคือเครียดอีกละครับผมแต่พอไปถึงปุ๊บก็คือแบบพอจะได้เจอแฟนๆที่แบบมาให้การซัพพอร์ตอะไรเงี้ยแล้วก็เรารู้จริงๆว่าแบบนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วแบบคนฟังเพลงไทยเยอะนะ จริงจากที่ได้ดูภาพวันนั้นก็คน แล้วเขาก็ร้องเพลงไทยได้กันหมดเลยไง จริงเล่าการทำงานให้ฟังหน่อยสิการไปเฟสติวัลแบบนั้นเนี่ยเขาบริการยังไงอะอย่างเราไปเป็นยังไงบ้างเขาให้เราไปยังไงซ้อมยังไงแบบไหนฮะ พี่ว่าการซ้อมมันก็แล้วแต่ศิลปินนะครับแล้วแต่คนอะไรเงี้ยแต่อย่างพี่อย่างเงี้ยตอนที่ไปซัมเมอร์โซนิกคือซ้อมเยอะมากเพราะว่าแบบเราแบบไม่อยากกังวลด้วยไงพี่โค้ดเราก็ไม่รู้สึกว่าแบบมันใหม่มากสำหรับพี่อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวบิลกินด้วยที่ไปด้วยกันเพราะมันคือโชว์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับคือเราซ้อมกันแบบ10 รอบ15-20 ครั้งมั้ง15-20 ครั้งได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราไม่เคยแบบมีประสบการณ์ในการแบบทำงานต่างประเทศมาก่อนเราก็ไม่รู้ว่าแบบเท่าไหนมันควรพอหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบใส่เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซ้อมหนักไว้ก่อน อย่างน้อยแบบจะได้ตัดความกังวลเรื่องหนึ่งออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แน่งานเหมือนที่เราคิดไหม เครียดหน้างานก็ไม่รู้สึกว่าแบบจะมีคนมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเราแบบแง้มๆออกไปแล้วเห็นคนเริ่มมาดูแล้วเราก็แบบก็อุ่นใจแหละอะไรเงี้ย คนเยอะมากนะ วันนั้นน่ะ คนเยอะมากเลยอ่ะดีแต่ก็เหมือนทำได้เหมือนที่ซ้อมถูกไหม ก็จะไม่ถึงเหมือนที่ซ้อม100%เลยอย่างเงี้ยครับก็ซ้อมมาพี่ว่าเราซ้อมเพื่อให้ได้100%แต่เราทำเพื่อให้ได้ใกล้เคียงความเพอร์เฟกที่สุดแล้วครับผมพี่ว่ามันคงไม่ได้แบบเพอร์เฟก100%แบบเหมือนที่เราซ้อมมาขนาดนั้นมันก็จะมีอะไรสถานการณ์หน้างานความตื่นเต้นของเราอารมณ์เราหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยที่มันอาจจะทำให้เราแบบมีหลุดบ้างอะไรบ้าง แต่เราก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดให้มัน100%ที่สุดเหมือนที่เราซ้อมมาครับ โอเคอีกอันหนึ่งงานแบรนด์แอมเล่าให้ฟังบ้างดิ เป็นโปรเจกต์ที่ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้คือก็เป็นคนชอบแต่งตัวเป็นคนแบบว่าชอบแฟชั่นหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วคือเราก็จะแบบเหมือนหาสไตล์ใหม่ๆหาลุคใหม่ๆอะไรให้ตลอดเวลาให้ตัวเราเองตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบเรามีความสุขแฮปปี้ไปกับมันเหมือนมันคือการปลดปล่อยความเครียดของเราด้วยอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนวันที่เครียดมากๆแบบ
ได้ไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยคือพี่ก็จะมีความสุขมากอะไรเงี้ย ลองบอกให้คนที่ไม่ชอบช้อปปิ้งอย่างพี่ฟังหน่อยถึงว่าการช้อปปิ้งมันสนุกยังไง ถ้าสำหรับพี่นะคือพี่ชอบคือความชอบของพี่มีอยู่แล้ว คือเรารู้สึกว่าเห็นอันเนี้ยแล้วอยากได้เห็นอันนี้แล้วแบบบางทีเราดูแค่ในโทรศัพท์เราเห็นเราชอบอะไรเงี้ยพอเราไปเจอของจริงเนี่ยเราได้จับมันจริงๆได้ลองมันจริงๆมันคือโมเมนต์ตรงนั้นมาที่เรารู้สึกอุ้ยนี่ไงได้แล้วซื้ออะไรเงี้ย จะช็อปถ้ามีวันว่างถ้าคุณสามารถว้าไปที่ไหนก็ได้บนโลกคุณจะไปไหน พร้อมกับเงินแบบอันลิมิต เขาก็เงินแบบอันลิมิตแหละฮะที่จริงพี่ว่าช้อปปิ้งพี่ช็อปได้ทุกที่ไหนก็ได้ มือถือก็ได้ มือถือเพราะว่ามือถือเราก็กระหน่ำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ กระหน่ำนี่ขนาดไหนฮะ ล่าสุดสั่งประมาณ35 ชิ้น กี่วันน่ะ 1 ชั่วโมง แต่อันนี้มันคือความอั้นไงอันนี้คืออั้นพี่โพส มันอั้นมาจากอะไร มันอั้นอันนี้มันอั้นคือมันอั้นมาจากที่ว่าพอมันมีช่วงที่แบบทำงานหนักแล้วเหมือนเดินทางเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับไม่ค่อยได้ออกไปช็อปเพราะว่าตารางมันแน่นมากเนี่ยเราไปถึงเราก็ทำงานเปลี่ยนเมืองทำงานไปอีกที่แล้วเราก็ไม่ได้ไปเดินห้าง แล้วก็ไม่ได้มีเวลาแบบออกไปแบบไปดูของไปดูไอเทมอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะมีพี่สไตลิสต์ที่เขาทำงานกับพี่ใช่ไหมครับเขาก็จะมีพี่เราจะวัดตัวละเอียดกันมากๆเราจะวัดแม้กระทั่งข้อมือข้อนิ้วอะไรเงี้ยพี่ก็วัดหมดอะไรเงี้ยครับเราก็จะมีลิสต์ตรงนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะมีไซส์เราอยู่แล้วครับที่บอกได้อะไรเงี้ยเราก็เช็คในเว็บโอเคแล้วก็กดดูไซส์ไกด์อย่างเงี้ยแล้วก็กดดูว่าโอเคตัวนี้เราควรจะไซส์อะไรอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราชอบช้อปปิ้งขนาดนี้การเป็นสไตลิสต์ตัวเองก็น่าจะเป็นหนึ่งในงานที่สนุกปะ ก็สนุกนะครับก็สนุกหลายๆงานทุกๆงานก็จะทำงานกับสไตลิสต์นะครับ พี่เข้าใจว่าตอนเริ่มต้นอาชีพแบบมันน่าจะมีคนมาดูแลเรื่องนี้ให้เราเยอะ แล้วเราก็คงปล่อยให้เขาทำณวันนี้การทำงานเป็นไงบ้างถ้าเรื่องการแต่งตัว คือเป็นโรคจิตชอบแบบต้องมีของมันต้องมีเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีแบบซื้อมาแล้วก็ลืมแล้วก็ซื้อซ้ำบ้างซื้อสีเดิมบ้างซื้อเหมือนเดิมเปลี่ยนสีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบบางทีก็จะคุยกับพี่ว่าพี่หนูต้องใช้ตัวนี้แล้วจริงๆเพราะหนูซื้อซ้ำมา2 ตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบเอางานนี้เอาหาอะไรมา mix กับตัวนี้หน่อยได้ไหมหาอะไรมาทำอันนี้กันหน่อยคือเราก็จะพยายาม create look เราให้กับสไตลิสต์ให้มันเข้ากันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเขาเตรียมท่อนล่างเราเตรียมท่อนบนบางทีเขาก็เตรียมทั้งหมดเลยเราเตรียมจิวเวลรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเราแต่งงานเราแต่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า พี่ได้ดู MV แล้วเมื่อกี้พี่ว่ามันมีทางของเราแล้วอะพี่เห็นเราพี่เชื่อเลยว่าเราเป็นเนี่ยนี่คือทางของเราอะนี่คือพีแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องการแต่งตัวมันเป็นเรื่องเพลงด้วยอะ ตอนนั้นเป็นเพลงเส้นเรื่องเดิมครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่เจฟคือพี่ไปเจอเขาตอนนั้นนะครับที่รายการ789เทรนนีของทางนาดาวใช่ไหมครับไปเป็นกรรมการนั่นแหละคือประมาณรอบแรกๆที่เราได้เจอกันอะไรเงี้ยได้คุยกันแต่ก่อนนั้นก็จะมีการโทรศัพท์แต่เจอตัวจริงๆที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทำงานเพลงนี้ด้วยกันครับผมก็รู้สึกว่าแบบเราชอบเขานะเขาดูมีความเป็นศิลปินที่แบบสูงมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวจริงเขาก็น่ารักมากๆอะไรเงี้ยครับก็ประทับใจมากๆครับ แล้วการทำงานกันยังไง คือตอนนั้นเขายุ่งครับเพราะว่าเขาทำงานอยู่ต่างประเทศช่วงนั้นครับตอนนั้นเขาเหมือนจะมีแบบว่าเตรียมปล่อยซิงเกิลหรืออะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้มาเจอกันแบบอย่างเงี้ยบ่อยๆอะไรเงี้ยแต่เราก็จะโทรคุยกันอะไรเงี้ยว่าแบบโอเคอย่างนี้โอเคไหมแบบประมาณนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยครับผม ปปขก็ยุ่งมากนี่เป็นคนหนึ่งที่ก็ยุ่งเหมือนกัน ก็ยุ่งเหมือนกัน ใช่เหมือนคิวตอนนั้นพี่ก็ยุ่งเขาก็ยุ่งอะไรเงี้ยครับ อยากทำงานกับใครไหมช่วงนี้ ถ้าตอนนี้ใช่ไหมครับจะทำงานกับใครพี่เปิ้ลไอรินจริงๆอ่ะพี่ไม่เคยทำงานกับพี่ณเดชน์ หรอ พี่เคยเจอพี่ณเดชน์แต่พี่ไม่เคยทำงานกับพี่ณเดชน์ครับผม แบลลี่คุณแบลลี่ มันเป็นอะไรมันเป็นอย่างหนึ่งในใจบางที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ปลดล็อกเพราะว่ามันคือละครตอนเด็กๆที่เราดูสี่หัวใจแห่งขุนเขาอะไรอย่างเงี้ยชอบมากอะไรเงี้ย คุณมี เด็ก คุณณเดชน์เป็นไอดอลเหรอเนี่ย ๆไม่ชอบพี่ณเดชน์อะไรเงี้ยชอบพี่ณเดชน์ ชอบพี่ณเดช จริ น์ ง อย่างเงี้ยแล้วแบบมีโอกาสได้ร่วมกับพี่อาย่าพี่คิมพี่หมากพี่บอยคือหมดละ ขาดอยู่คนเดียว ขาดอยู่คนเดียวคือพี่ณเดชน์ ส่งเสียงเข้าไปครับ มันจะถึงเขาแน่นอน พี่ส่งหาพี่ณเดชน์วัน10 รอบแล้วค่ะ พี่ณเดชน์ตอบด้วยนะครับเล่าให้ฟังหน่อยสิคนมาเล่น MV คุณมีใครบ้าง It's okay not to be alright เพลงนั้นก็จะเป็นไบรท์ที่เป็นเล่นคู่กับพี่นนกุลอันที่2จะเป็นพี่อเล็กพี่อเล็กเทเลเดชครับอันที่3พี่ไม้ โอ้พี่ไหม อันที่4พี่นายนายณภัทรแล้วก็มีไฟบอยจะเป็นนายแบบครับผมอันนั้นอย่างล่าสุดก็คือน้องอีตันเป็นลูกพี่หมิว นี่ก็ไอดอลพี่เหมือนกันคนนั้น หมิวลลิตา ใช่ครับแสดงคุณทำงานกับคนเยอะมากเลยนะ ขาดพี่ณเดชน์ บอกรอบแกมบังคับ เป็นคำถามในใจ
พี่เพิ่งไปเจอเขาล่าสุดอ่ะเขาน่ารักมากเลยนะเป็นพระเอกที่แบบว่า น่ารักมาก ถ้าเป็นภาษาแบบพบภาษาเป็นแบทแมนคือเขาเป็นคนแบบพระเอกแบบติดดินน่ะเป็นหนึ่งในคนที่คุณควรไปดูสไตลิสต์ให้เขานะเพราะชอบเห็นภาพเขาคือใส่ชุดบอลไปอยู่ตามรถไฟฟ้าคุณเคยเห็นปะ ชิวๆไงเขาอาจจะชิวๆหรือเปล่า แล้วก็ใส่ชุดบอลซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่ แต่พี่ก็จะพร้อมซ้อนมอเตอร์ไซค์กับพี่ณเดชน์ โอเคได้คืองานที่อยากมีอีกไหมในมีอนาคตอันใกล้อยากทำอะไรอีกไหม ก็ที่จริงอยากทำอัลบั้มให้จบครับผมจริงๆมันเป็นแพลนของพี่ที่พี่จะทำอัลบั้มอยู่แล้วคือตอนนี้มี4เพลงแล้วครับก็คือเพลงล่าสุดนี้คือเสนอตัวใช่ไหมครับเส้นเรื่องเดิมลังเล Fireboy ก็เหลืออีกเพลงหนึ่งก็จะได้จบอัลบั้ม เพราะตอนนี้มันเป็นเพลงแต่ไม่มีเป็นอัลบั้ม ใช่คือตั้งใจว่า5เพลงนี้จะอยู่ในอัลบั้มนี้แหละครับ โอเค มีชื่ออัลบั้มยัง มีแล้วแต่ยังบอกไม่ได้ ชอบความเหล่อะเวลาต้องแบบเหล่ เพราะว่าเขากำลังมองเราอยู่ตลอดนะเพราะเขาก็แล้วก็ไม่ได้ การทำงานของพวกเราอ่ะมันมีจุดหนึ่งที่ยากมากเลยก็คือ มันเหมือนมันมีโจทย์ในการที่ต้องทำงานอะไรแบบ เยอะไปหมดเลย พอเจออย่างนี้บ่อยๆจริงๆมันกลายเป็นครอบไปหรือมันกลายเป็นสนุกเหมือนคนวิ่งในเขาวงกต ถามว่าครอบไหมพี่ว่ามันก็ไม่ครอบหรอกครับผมมันก็สนุกดีมันก็เป็นอะไรอีกแบบหนึ่งครับมันคือเรื่องของพี่ว่ามันเป็นเรื่องของไดนามิกมากกว่าที่แบบโอเคเราพูดได้เท่าไหร่เราทำได้เท่าไหร่หรือแบบอะไรมันควรจะแบบมากขึ้นอะไรมันควรจะน้อยลงหรืออะไรอย่างงี้มากกว่าครับ แล้วยิ่งพองานที่ต้องทำสื่อสารกับไม่ได้แค่คนไทยนะ เราทำงานสื่อสารกับคนทั้งโลก หลายๆอ เยอะ ย่าง มันจะต้องหาความรู้ อะไรเงี้ย เยอะมาก ซึ่งพี่ว่าก็ดีนะครับหมายความว่าในแง่ที่ดีคือ เราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างใหม่หมายความว่าบางทีเราอาจจะคิดว่าเท่านี้คือพอแล้ว แต่ที่จริงมันอาจจะต้องมากกว่านี้ หรือจริงๆเราอาจจะคิดว่าในแบบนี้แบบเดิมมันก็โอเคอยู่แต่จริงๆแบบลองแบบใหม่คือมันหลายแบบหลายแนวมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยครับ กันก็คือคุณมีทีมที่ดีถูกไหม มีทีมที่ดีครับก็มีทีมงานที่ดีครับผมจริงๆพี่วิกิตเอนเตอร์เทนเมนต์จะเป็นค่ายเพลงครับผมเป็นบริษัทเป็นทำเพลงครับก็จะมีพี่เบลที่ช่วยดูให้ทั้งหมดครับผมแล้วก็จะมีทีมของพี่เบลเองก็จะเป็นแบบพวกพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยพี่แปลนู่นนี่นั่นอีกเยอะหลายคนมากๆครับแต่ฝั่งดูแลศิลปินก็จะมีพี่หวันเจี๊ยบป้าบีอย่างเงี้ยครับ ก็มีแต่คนเก่งๆของประเทศนี้อยู่ด้วยกัน เก่งหรือเปล่า พี่เบลเป็นไงบ้างทำพี่เบลเป็นไงบ้าง ฮะ ทำงานพี่เบลเป็นไงบ้าง ทำงานกับพี่เบลอะครับเบื่อ ทำไมครับ ได้ยินชื่อนี้ก็เบื่อแล้วพี่โค้ด แบบชื่อมันก็การันตีนะว่างานมีคุณภาพบ้าง เบื่อมาก ไม่ใช่ ก็สนุกครับทำงานกับพี่เบลก็ฟังเพลงพี่เบลตั้งแต่แบบเด็ก คุณฟังเพลงอะไรของพี่เบล ๆแสนล้านนาที คนธรรมดา อืม ส่วนใหญ่เพลงพี่เบลก็จะเป็นแบบเพลงที่ฟังตอนอกหักอะไรอย่างเงี้ย หลายคนจะรู้จักพี่เบลในฐานะนั่นแหละนักร้องแล้วก็เป็นคนทำเบื้องหน้าแล้วพูดถึงงานเบื้องหลังอ่ะพี่เบลเป็นคนทำงานยังไงบ้างอ่ะ จริงๆอ่ะพอได้มีโอกาสทำงานกับพี่เบลอะไรเงี้ยช่วงที่พี่เบลอยู่นาดาวมิวสิกอ่ะกินอ่ะจะสนิทกับพี่เบลพี่อ่ะจะไม่ค่อยได้เข้าไปคุยเพราะว่าส่วนใหญ่พาร์ทเพลงอะไรเงี้ยกินเขาจะมีแพชชั่นในฝั่งนั้นใช่ไหมตัวเราเองเรายังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเราจะร้องเพลงหรออะไรเงี้ยเพราะไม่เคยเรียนร้องเพลงหรืออะไรเงี้ยตอนนั้นเราแบบเหมือนอยู่กับกินบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสได้ไปฟังด้วยอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งเหมือนกันในด้านแบบในด้านการทำเพลงอะไรเงี้ยแต่พอออกมาเรามีโอกาสได้คุยกันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยและอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นไปแฮงเอาท์กันเยอะขึ้นก็รู้สึกว่ามันก็สนุกมากๆการที่อยู่กับพี่เบลอะไรอย่างเงี้ย เก่งไหมคนนี้ เก่งไหมครับเก่งครับพี่เบลเก่งครับ สิ่งที่เขามาเติมในงานเราได้คืออะไรอ่ะ มันคือพี่ว่าคือความบาลานซ์แหละครับผมบางทีเราอยากได้อะไรที่มันแบบไม่พี่เบลพี่จะต้องโหนสลิงลงมาจากเฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ยพี่เบลก็จะหยุดอะไรเงี้ย โหนจากตึกแทนได้ไหม คือเราก็ บลนซ์ ใช่เขาก็จะหาโซลูชันอะไรเหล่านี้ให้แบบมันลงให้มันพอดีกันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า พอมาเป็นคำว่าแบบโอ้พีเก็ตเอนเตอร์เทนเมนต์เลยมันเหมือนคนต้องคุมบริษัทเลยอ่ะในวัยเท่านี้มันก็ดูเป็นงานหินเหมือนกัน และถ้าเทียบในสเกลมันคือบริษัทไทยที่ต้องทำงานกับต่างชาติด้วยนะ ครับคือโชคดีมากครับที่มีทีมที่ดีมากๆด้วยแล้วก็เป็นทีมที่แบบเหมือนก็มีประสบการณ์ด้วยในการทำงานกับต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องเรียนรู้กันนะครับเพราะจริงๆงานแต่ละงานมันก็แตกต่างกันแต่ละประเทศมันก็แตกต่างกันคอนดิชันมันแตกต่างกันเยอะอะไรเงี้ย แล้วจริงๆแล้วมันแทบจะเป็นความรู้ใหม่ด้วยซ้ำป่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีโมเดลของศิลปินที่เป็นคล้ายๆแบบพวกเรามาก่อน ใช่ครับผม ถูกป่ะเหมือนเรากำลังบุกเบิกในรุ่นของพวกเรากันอยู่ เพราะแต่ละคนเท่าที่เข้าใจคือแต่ละคนก็มีบริษัทของตัวเองนะ ใช่ทีมงาน Bilkin Entertainment กับ PPG Entertainment ก็จะเป็นทีมงานเดียวกัน ซึ่งก็ช่วยกัน ใช่ครับ พอพูดถึงกินก็ดีเพราะว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่เราจะไม่ร้องเพลงเลยเพราะเราโตมากับพี่ชายที่เขาร้องเพลงเพราะเราก็จะทำผลักเขาแบบว่าเฮ้ยคัดไปร้องประกวดเข้าทิวแบนด์หน่อยสิผลลัพธ์ก็เป็นแบบเขาก็มีแคเรียของเขาที่มันดี ครับ เขาไปเจอกับแทนเขาไปทำเป็นลิปตาอย่างเราเวลาเรามองที่บิลกินเราเห็นว่าเขาเป็นคนมีของปะ สำหรับพี่ใช่ไหมครับพี่เชื่อนะพี่เชื่อมาตลอดตั้งแต่วันแรกที่เจอเลยอะไรเงี้ยพอเราเห็นเขาใน
ในที่เรียนพิเศษแล้วเขาเป็นคนที่เขาเข้ามาคุยกับเราเพราะเขารู้ว่าจริงๆเรากำลังอยู่ในบริษัทนาดาวบางกอกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมาชวนเราคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็สนิทกันมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราเห็นตลอดเราเห็นถึง passion ในสิ่งนี้ของเขาอะไร แพช เงี้ย ชั่นถูกไหม ใช่คือจากตัวเองที่แบบเล่นเรียนบ้างไม่นู่นไม่นี่บ้างงานตรงนี้ก็โอเคก็เซนก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบพอเราได้รู้จักเขาได้เห็นเขาในมุมมองเนี้ยเห็นความตั้งใจของเขาในคลาสเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยเขาตั้งใจมากเหมือนเขามาเพื่อเขาเอาความรู้จริงๆเขาอยากได้บางอย่างจากสิ่งนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบตอนแรกเราก็ไม่เก็ตว่าแบบมันคืออะไรอ่ะมันต้องทำอะไรหรออะไรเงี้ยแต่พอเราได้อยู่กับเขาเยอะๆได้ฟังเขาเยอะๆได้เห็น passion ในตัวเขามันก็เป็น motivation ให้พี่เหมือนกันนะครับหมายความว่ามันเปลี่ยนอะไรในตัวพี่หลายๆอย่างมากๆเหมือนกันแล้วก็ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้พี่ก็ยังเชื่อครับพี่ก็เชื่อตลอดว่าเขาจะต้องประสบความสำเร็จเท่านี้แล้วการทำบริษัทที่มันเหมือนพาร์ทเนอร์กันแบบเนี้ยเป็นไงบ้างทำงานตีกันบ่อยไหมเคยมีอันนึงเขาบอกว่าอย่าเอาไปออก GPS นะหรือเขาตีกันนะ PR บอกมีรายการอื่นไหมออกพอดโค้ดออกอะไรไปเหอะเดี๋ยวเขาออกไปเขาตีกัน ก็ตีกันแหละพี่โค้ดก็ตีกันทุกวันน่ะตีกันจุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องขับรถคือเป็นเรื่องใหญ่สุดไงเพราะว่าเคยตีกันจริงๆแล้วแบบเขาก็จะคอมเมนต์เยอะไงซึ่งตัวเองก็ไม่ได้ขับดีนักหนาไงทางเทิงก็จำไม่ได้ไงแต่ว่าคอมเมนต์เยอะ แต่พอมันโตกันมามันรู้จักกันมากมันทำให้เวลามันเตือนกันมันก็เตือนกันเข้มข้นปะ คือพอในพาร์ทงานจริงๆแล้วพอมันเป็นงานแยกที่เป็นแบบพี่ก็จะเป็นฝั่งศิลปินในชื่อพีกิจเขาก็คือศิลปินที่ชื่อบิลกินในพาร์ทเนี้ยเราก็จะไม่แตกกันเพราะว่าเขามีแนวทางของเขาในแบบของเขาที่เขาชอบพี่ก็มีในแบบของพี่ที่พี่ชอบแต่ในมุมมองมันอาจจะแตกต่างกันแต่เราก็จะไม่ตัดสินกันเขาขึ้นเดวิดฟอสเตอร์เลยนะคุณแต่อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการฟูลฟิลความฝันเขาเหมือนกันนะเพราะเขาแบบเขาชอบมากเขาชอบเดวิดฟอสเตอร์มากใช่แบบพี่บอยโกศิยพงษ์อะไรกับพี่บิลกินจะชอบอะไรประมาณนี้ใช่คือทางเขาแล้วเขาก็ได้ไปแล้วเขาได้ไปจริงๆอะไรเงี้ยก็ดีใจกับเขาด้วยครับจะบอกว่าได้คุยกับเขาตอนกับเสือแก๊งเสือแล้วก็เล่าเพื่อนฟังเพื่อนแบบฮะเดวิดฟอสเตอร์มันก็คือความฝันแหละใช่แล้วมันก็เป็นอย่างนั้น แล้วเขาก็ยังเดินไปอยู่แล้วเราก็กำลังเดินไปอยู่แล้วมันก็มีอะไรที่มันแบบวันนี้เราได้ยินคำว่าตื่นเต้นเยอะมากแต่ยังไม่เห็นตรงไหนเลยในประสบการณ์ของชีวิตเราที่กำลังเจออยู่มันไม่น่าตื่นเต้นอ่ะใช่เพราะทุกอย่างมันแบบเหมือนมันมาเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันมาเร็วมากเลยโคตรมันเลยแบบเฮ้ยฮะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันเยอะจริงๆนะมันแบบมันจะบอกว่าเดือนนี้ที่มันก็มีแต่ความน่าตื่นเต้นไปหมดเลยใช่เหมือนทุกอย่างที่พูดมันเนี่ยมันคืออยู่ในแบบปีที่แล้วเองครับแล้วก็สิ่งที่แต่ขาดพี่ณเดชน์ไงพี่เชื่อเรื่องนี้ว่าถ้าเรามีแพชชั่นในการเอาเรื่องส่วนตัวปนกับเรื่องงานมันจะเป็นพี่ไม่เคยเอาเรื่องส่วนตัวปนกับเรื่องงานพี่โค้ดส่วนตัวก็ส่วนตัวพี่ณเดชน์ล่ะพี่ณเดชน์คือส่วนตัวมันจะเป็นงานที่ดีด้วยแล้วก็ล่าสุดก็จะมี MV เมื่อก่อนสมัยตอนเราเด็กๆหน่อยเราจะชอบวงการโฆษณาเมืองไทยแล้วรู้สึกว่าคนไทยเก่งแล้วณวันนี้สิ่งที่เห็นก็คือ MV นะทำได้ดีมากเลยขอบคุณครับ MV ตัวนี้ทำกับใครนะMV ตัวนี้คือเพลงก่อนแล้วกันนะครับเพลงทำกับพี่ไฮเปเปอร์เพลนแล้วก็ได้ดีเรคเตอร์เน็ตครับพี่เน็ตมาเป็นผู้กำกับให้ครับผมตอนนี้เป็นผู้กำกับที่ดังมากคิวทองมากแล้วเขาก็ทำ MV มาได้ดีมากแล้วก็ในส่วนของไซลิงได้พี่แนนมาทำให้ครับโอเคแนนมีแต่คนเนาะมีคนเก่งๆมาทำครับดีจังแล้วก็อ่อนละแต่ถ้าใครดูยังไม่ได้ไปฟังเดี๋ยวจบนี้ปุ๊บก็ฝากไปฟังได้ไปฟังได้เลยนะได้แล้วก็ไปดู MV กันนะครับที่YouTube Channel พีพีกิจ Entertainment ครับไปตามด้วยคนตามช่องคุณเยอะอยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอกแล้วมีงานอะไรในใกล้ๆนี้ที่จริงปีนี้จะมีอีกหลายโปรเจกต์มากๆที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆด้วยนะครับอันนี้พอบอกได้เล่าให้ฟังหน่อยสิผมไม่ได้สักอันเลยสิเอาเป็นว่าพี่ตามเราที่ไหนที่เราจะสามารถค่อยๆบอกให้พี่ฟังได้ทุกวันนะจริงๆก็ช่องทางโซเชียลมีเดียของทางค่ายเนี่ยแหละครับผมไม่ว่าจะเป็นพีพีกิจ Entertainment หรือว่าเป็นบิลกิน Entertainment ครับผมก็สามารถไปดูกันติดตามกันได้แต่ว่าในปีนี้มีโปรเจกต์อีกเยอะจริงๆครับแต่ไม่ยอมบอกแต่ว่าบอกรักพี่ณเดชน์ได้นะท้ายสุดละงานเยอะมากเลยได้พักผ่อนบ้างไหมหลังๆเริ่มเลือกรับงานเยอะขึ้นครับผมเมื่อก่อนก็จะรู้สึกว่านี่ก็น่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงจุดนึงเราก็เริ่มไม่ไหวอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็เลยโอเคอะไรที่แบบอยากทำจริงๆถึงทำอะไรอย่างเงี้ยแต่บางอันไหนที่มันแบบเฉลี่ยเวลากันได้หรือเราพยายามไม่อัดแล้วอ่ะแบบวันนี้คือเต็มที่เท่านี้จริงๆคือ1อย่าง2อย่างแค่นั้นจริงๆเราไม่ขออัดแล้วอะไรเงี้ยเพราะตอนอัดตอนนั้นมันคือทุกวันเลยเวลา5 งานอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บไปซ้อมตลอด
เท่าที่พี่จำได้คือเราหนักเลยอะที หลังมากๆก็ไม่ไหวช่วงนั้นก็แบบเหมือนพอมันโหลดเกินอะไรเงี้ยมันเป็นปัญหาระยะยาวพี่โค้ดแบบเหมือนเราก็ป่วยด้วย เราก็จะมีโรคประจำตัวของเราอยู่แล้วด้วยอย่างไซนัสอะไรเงี้ยทุกอย่างมันแย่แล้วพอมันแย่เราร่างกายเราไม่พร้อม100%เราไปทำงานเราไม่เต็มที่เราก็จะมารู้สึกเฟลรู้สึกแย่กับตัวเองว่าทำไมเราไม่ทำอย่างนู้นทำไมเราไม่อย่างนี้แล้วแบบยังไงคือมันส่งผลเป็นโดมิโนเนี่ยครับ พักผ่อนเยอะเวลาพักผ่อนที่ดีที่สุดของเราคืออะไรตอนนี้ถ้าให้เลือกได้ นอนอยู่บ้านนวดกินชอบไปกับเพื่อนเยอะๆจะได้สั่งเยอะๆแล้ว ดีนี่คือถูกต้องเพราะเราอาสามต้องแบบไปกับเพื่อน7 คน 8 คนแล้วไป ใช่แล้วก็สั่งเยอะๆ แล้วไปทีเดียวじゃあね